To make sauce for the beef jerky, you need 1 cup of the warm water, 2 cups of brown sugar, 1/2 cup of white sugar, 8 tablespoons of MSG, 8 tablespoons of thin soy sauce or light soy sauce. This is the brand I use. And 2 tablespoons of salt, 2 tablespoons of dark soy sauce, 2 tablespoons of grounded white pepper, 6 tablespoons of sesame seed, 2 eggs. Mix everything together. And then you can put your sliced beef in here. Now we have the sauce. We have to slice our beef now. We have our sauce here. This recipe is for 10 to 12 pounds of beef. What I have here is 10 pounds. All I have to do now is slice them up to a thin slice like this. And then throw them in here. I'm gonna finish up sliding all these beef, and then I'll be adding them in here, mix them up.เขาซอยชิ้นบางๆแล้วเขาก็เอามาใส่น้ำหมักสูตรนี่ข่อยใส่สำหรับชิ้น5 กิโล 10 พาวถึง 12 พาวน้ำคัพหนึ่งน้ำตาลทรายแดง1 คัพ2 คัพและน้ำตาลทรายขาวมันครึ่งคัพแป้งนัว8 บวงเกลือ2 บวงซีอิ๊วดำ2 บวงซีอิ๊วขาว8 บวงพริกไทยขาว2 บวงไข่2 หน่วยแล้วก็6 บวงงาขาวสิ้นสวรรค์เขาต้องเลยซอยบางๆเด้อซอยบางได้เท่าใดแห่งดีแล้วเราก็มาใส่น้ำหมัก After we slice all our beef, we just have to marinate it, mix everything up together, keep massaging it for a good 5 to 10 minutes, and then let it set inside the refrigerator for at least 1 hour to 2 hours before you can actually dry them. เขาหมักเส้นไว้ประมาณ1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงเด้อใส่ตู้เย็นไว้หลังจากที่เขานวดแล้วเขา
าคนให้มันเข้ากันดีๆแล้วเฮาก็มาหมักไว้ในตู้เย็นก่อนเฮาสิเริ่มตากได้หลังจากเฮาหมักไว้ในตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมงหา2 ชั่วโมงแล้วเฮาเอามาตากให้มันแห้งอันนี้นี่แม่นแนวตากอันนั้นเด้อแนวตากหมักไหม้หั่นนะเพราะว่าเขาอยู่เมืองหนาวมันบ่มีแดดให้ไปตากเขาก็เลยได้ซื้อแนวตากหมักไหม้มาตากคันเจ้าอยู่ลาวมันร้อนมันมีแดดเจ้าก็ตากไว้นอกได้บ่เป็นหยังตากไว้นอกมันก็แห้งบ่เปลืองไฟเฮาต้องได้ตากประมาณ2 ชั่วโมงเฮาเอามาแผ่ไว้เอาแผ่ตากประมาณ2 ชั่วโมงส่วนที่เหลือที่ว่าเฮาบ่มีนั่นมันบอนวานตากเทื่อเฮาก็เอาเข้าในตู้เย็นไว้คืนเฮาตากซุมนี้แห้งแล้วเฮาก็ค่อยมาเอานั่นซุมนี้ตากจนมันเบิดตากแล้วเฮาเอาใส่ถุงไว้เอาใส่ตู้เย็นหรือว่าใส่ในฟรีเซอร์ไว้ก็ได้เอาไว้กินมันได้กินโดนแต่คันเฮาตากแห้งดีล่ะเอาไว้ประมาณ6 เดือนก็อยู่ได้เด้อซีนสวรรค์เฮ็ดง่ายๆบ่ยากหลังจาก2 ชั่วโมงผ่านไปสิหลอดเฮาก็สิแห้งเฮาก็มาเอาออกเอาใส่ถุงยางไว้แล้วเอาเข้าฟรีเซอร์เอาแช่แข็งไว้กินโดนๆไว้กินได้6 เดือนมาบีออกจากกันบางทีมันก็สิติดกันเฮาก็ต้องได้บีได้แยกมันเนี่ยว่าค่อยเฮ็ดไว้นี่ได้หลายเติบละสิ้นสวรรค์น้ำมันฮ้อนแล้วเขาก็เอาสิ้นหลอดลงจืดสิ้นสวรรค์จืดกินแซ่บๆกับข้าวเหนียวกับเจ้าบอง It should only take about 2 minutes to deep fry this because this slice them very thin. But you have to deep fry them because they're not cooked yet. After 2 minutes 2 นาทีผ่านไปที่เราเข้ากับซุปถึงแล้วเราก็ต้องเอาออก Just turn off the stove.หอมข้าวเหนียวปั้นนึ่งเจียวบอง I'm eating my big jerky with my Laos special spicy sauce because เจียวบองมาเด้อกินข้าวน้ำกัน